Maritime Red Force 31st Marine Expeditionary Unit หน่วยจู่โจมทางทะเลจากกำลังรบนอกประเทศนาวิกโยธินพลทะเลที่ 31 ดำเนินการจำลองการโจมตีโฉบฉวยที่แคมป์แฮนเซนโอกินาวาญี่ปุ่น25 กุมภาพันธ์ 2019 เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกการบังคับบัญชาและควบคุมกำลังรบปฏิบัติการนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลผ่านการฝึกหัดที่ก้าวล้ำซึ่งสร้างการค้นพบใหม่ Ground Breaking Exercise กำลังดำเนินการแบ่งส่วนการส่งมอบเต็มอัตราทั่วทั้งแถบพื้นที่กว้างใหญ่ของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งครอบคลุมพื้นที่ทางภูมิศาสตร์อย่างน้อย 4 แห่งในโอกินาวาญี่ปุ่นบนเรืออู่ยกพลขึ้นบก Dock Landing Ship USS Ashland LSD 48ในทะเลจีนใต้บนเรืออู่ลำเลียงพลสเตอร์น้ำสเติร์นบก Amphibious Transport Dock USS Green Bay LPD 20 Landing Platform Dock ในอ่าวไทยและสถานที่อื่นๆที่ไม่เปิดเผยนี่เป็นครั้งแรกที่หน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลได้เสร็จสิ้นการปฏิบัติที่เกิดขึ้นพร้อมกันในระดับนี้ตั้งแต่การวางแผนตอบสนองเร็วจนถึงภารกิจเสร็จสิ้นทั่วทั้งภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่เช่นนี้ภายใต้อินโดแปซิฟิก 31st Marine Expeditionary Unit เป็นหน่วยที่เคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังเป็นกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลในส่วนหน้าอย่างต่อเนื่องคู่กันกับ The U.S. Navy Amphibious Squadron 11 อำนวยการตอบโต้ที่อ่อนตัว Flexible Response ขีดความสามารถของกำลังรบทางทหารที่จะตอบโต้อย่างได้ผลต่อการคุกคามหรือการโจมตีใดๆของข้าศึกด้วยการปฏิบัติที่เหมาะสมและที่สามารถปรับให้เหมาะสมกับสภาพการที่เป็นอยู่ขณะนั้นและเตรียมหน่วยสังหารพร้อมที่จะปฏิบัติการทางทหารที่หลากหลายในฐานะกองกำลังตอบสนองต่อวิกฤตชั้นนำในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก U.S. Marine Corps Video by Corporal Isaac Cantrell หากกองกำลังติดอาวุธเข้ายึดครองเรือพาณิชย์ท่าเรือหรือแท่นขุดเจาะน้ำมันคุณไม่สามารถสั่งระดมยิงทำลายมันได้ทันทีคุณอาจจำเป็นต้องใช้หน่วยที่ผ่านการฝึกเฉพาะทางเข้ายึดครองและยึดรักษาเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากการละเมิดอธิปไตยทางทะเลและการเพิ่มขึ้นของเหตุการณ์โจรสลัดกองทัพเรือจึงจัดกำลัง Maritime Red Force เข้าปฏิบัติการซึ่งเป็นหน่วยที่เชี่ยวชาญด้านการเข้าตีทางเรือการชิงตัวประกันและการยึดเรือหรือโครงสร้างทางทะเลกลับคืนอย่างแม่นยำ Maritime Red Force เชี่ยวชาญในการปฏิบัติการบนโครงสร้างที่ตั้งอยู่ในทะเลหรือตามพื้นที่ใกล้แหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นเรือทุ่นแท่นขุดเจาะหรือสิ่งปลูกสร้างชายฝั่งพวกเขาใช้ความรวดเร็วและการเข้าปฏิบัติการอย่างรอบเร้นเพื่อจู่โจมฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ให้ตั้งตัวพร้อมทั้งยึดและรักษาความปลอดภัยพื้นที่เป้าหมาย Maritime Red Force ปฏิบัติการภายใต้กำลังรบนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเล Maritime Expeditionary Unit ซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจขนาดเล็กที่สุดในนาวิกโยธิน Marine Expeditionary Unit ทำหน้าที่เป็นกองกำลังตอบโต้เร็วเพื่อตอบสนองต่อวิกฤตหรือภัยคุกคามใดๆ Maritime Red Force จะจัดโครงสร้างกำลังเฉพาะกิจแต่ละชุดตามความต้องการของภารกิจนั้นๆหรือตามลักษณะภารกิจที่ได้รับมอบหมายแต่โดยปกติจะประกอบด้วย3หมวดหลักได้แก่ Force Reconnaissance หมวดลาดตระเวนเพื่อทำการจู่โจม Amphibious Reconnaissance หมวดลาดตระเวนสเตอร์น้ำสเติร์นบกทำหน้าที่สนับสนุนและกองพันชุดยกพลขึ้นบก Battalion Landing Team ทำหน้าที่ระวังป้องกันนอกจากนี้ยังสามารถบรรจุผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพิ่มเติมตามความจำเป็นเช่นชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด EOD เจ้าหน้าที่สนับสนุนปฏิบัติการด้านข้อมูลและผู้เชี่ยวชาญอาวุธชีวภาพอาจเข้าร่วมทีมได้ตามความจำเป็นทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของภารกิจเฉพาะหน้าแม้ว่าความต้องการสำหรับการใช้กำลังพลเฉพาะทางสำหรับเข้ายึดโครงสร้างหรือเรือในทะเลจะมีมาตั้งแต่ยุคเรือใบแต่กองทัพเรือเพิ่งเริ่มทุ่มทรัพยากรให้กับกองกำลังจู่โจมทางทะเลอย่างจริงจังในช่วงไม่นานมานี้หลังสงครามโลกครั้งที่2ความจำเป็นของกองกำลังลักษณะเดียวกับ Maritime Red Force มีไม่มากนักเนื่องจากการรบส่วนใหญ่ของทหารราบเกิดขึ้นบนพื้นดินเป็นหลักอย่างไรก็ตามขณะที่ Maritime Red Force ยังคงเติบโตฝึกฝนและพัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่องประวัติศาสตร์และพื้นที่ปฏิบัติการของพวกเขาก็ได้ขยายจากภูมิภาคแปซิฟิก
ไปยังตะวันออกกลางและพื้นที่อื่นๆทั่วโลกแคมป์แฮนเซนเป็นฐานนาวิกโยธินสหรัฐที่ตั้งอยู่ในโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นแคมป์แห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองคินใกล้กับชายฝั่งทางตอนเหนือของอ่าวคินและเป็นสถานที่ปฏิบัติงานหลักที่อยู่ทางเหนือสุดเป็นอันดับ2ของโอกินาวาโดยมีแคมป์ชวาบอยู่ทางเหนือปัจจุบันค่ายนี้เป็นบ้านของนาวิกโยธินประมาณ 6,000 นายและเป็นส่วนหนึ่งของค่ายนาวิกโยธินบัตเลอร์ Marine Corps Base Camp Smedley D. Butler ซึ่งตัวมันเองไม่ใช่ฐานทัพที่แท้จริงและประกอบด้วยหน่วยนาวิกโยธินทั้งหมดบนเกาะโอกินาวาแคมป์แฮนเซนได้รับการตั้งชื่อตามผู้ได้รับเหรียญเกียรติยศ Medal of Honor Del M. Hansen ซึ่งเป็นพลทหารนาวิกโยธินที่ได้รับเกียรติจากความกล้าหาญของเขาในการต่อสู้เพื่อ Hill 60 ระหว่างยุทธการโอกินาวาหรือชื่อรหัสปฏิบัติการภูเขาน้ำแข็งแฮนเซนถูกกระสุนปืนสไนเปอร์ทหารญี่ปุ่นสังหาร3 วันหลังจากการทำหน้าที่ของเขาบนเนินเขา 60 ค่ายแห่งนี้สร้างขึ้นบนพื้นที่เดิมของสนามบินชิมุแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 20 กันยายน 1965 หลังจากใช้เวลาก่อสร้าง 29 เดือน โดยกองพันก่อสร้างเคลื่อนที่ 3, 9 และ 11 Naval Mobile Construction Battalion 3, 9, 11 หน่วยทหารที่เข้ามาประจำการในแคมป์ Headquarters 12 Marine Regiment กองบังคับการกรมนาวิกโยธินที่ 12 3rd Battalion 12 Marines กองพันที่ 3 นาวิกโยธินที่ 12 3rd Law Enforcement Battalion กองพันสารวัตรทหารที่ 3 3rd Intelligence Battalion กองพันการข่าวที่ 3 7th Communication Battalion กองพันทหารสื่อสารที่ 7 31st Marine Expeditionary Unit กำลังรบนอกประเทศหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 31 5th Air Naval Gunfire Liaison Company กองร้อยประสานการโจมตีทางอากาศที่ 5 9 Engineer Support Battalion กองพันทหารช่างสนับสนุนที่ 9 Special Operations Training Group กลุ่มฝึกปฏิบัติการพิเศษ Elements of the 3rd Reconnaissance Battalion ส่วนองค์ประกอบของกองพันลาดตระเวนที่ 3 3rd Marine Division Truck Company กองร้อยยานยนต์บรรทุกกองพลนาวิกโยธินที่ 3 3 Marine Expeditionary Force Information Group กลุ่มข่าวสารกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 3 2nd Battalion 11 Marines กองพันที่ 2 นาวิกโยธินที่ 11 3rd Ordnance Maintenance Company กองร้อยซ่อมบำรุงสรรพาวุธที่ 3 ฐานทัพแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพื้นที่ฝึกกลางซึ่งประกอบด้วยสนามยิงปืนหลายแห่ง Shooting Houses 2 หลังที่รองรับการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงและพื้นที่ฝึกอื่นๆซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ไม่กี่แห่งบนเกาะที่อนุญาตให้ใช้อาวุธยิงได้นอกจากนี้ที่แคมป์แฮนเซนยังมีเรือนจำซึ่งเป็นสถานที่คุมขังที่กักขังสมาชิกกองทัพสหรัฐจากทั่วตะวันออกไกลเพื่อจำคุกระยะสั้นสถานสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหาร Facilities ได้แก่ร้านค้าสวัสดิการของค่าย PX Post Exchange โรงหนังร้านสะดวกซื้อโรงยิม2 แห่งและสิ่งอำนวยความสะดวกสถานบันเทิงรวมที่รู้จักกันในชื่อ The Palms ซึ่งมีร้านอาหาร2 แห่งรวมทั้งหน่วยรับสมัครสโมสรนายทหารชั้นประทวนและสโมสรนายทหารชั้นสัญญาบัตรในเดือนมีนาคม 2008 กองกำลังป้องกันตนเองภาคพื้นดินของญี่ปุ่นเริ่มฝึกที่ค่ายแฮนเซนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างกองกำลังสหรัฐในญี่ปุ่นและการเคลื่อนไหวไปสู่การใช้สถานสิ่งอำนวยความสะดวกร่วมกันระหว่างนาวิกโยธินอเมริกันและกองกำลังญี่ปุ่นเรียบเรียงและแปลโดยวานลีฮันเตอร์
They get offered like the prior handlers, and like it goes like the seniority and like. Miller was freaking out, bro. Yeah, he was scared. Then if not, He freaked out. Yeah, as soon as we went over water, he's like. I saw movement in there just inside that window. Roger. Rock, you see that window? It's that window that's open with that big door. Here we go. Get on the ground! Get on the ground! Hey, support up! Support up! Hey, take that long wall. Move! Hey. Hey, support! Yeah! Hey, you want it breaking down on this area? American. Hey, Rouse, we got one punk over here! Yeah! Daniel, you're an American citizen? Yes. Illegal. Last man. Hey, illegal! A12, I have a barricaded door, appears to be Citadel. Alright, 10 minutes. I'm gonna take this alley. Hey, there's security on this. Watch out, ready? Hey, fuck. Hey, pop it! Keep going on. Open, open, open! Show me your hands! Walk to the door! Walk to the door! Hey, American citizens, walk to the door! Hey, let me get two guys over here. Two guys over here to receive. Come to me! Come to me! Come out, come out! Hands up, hands up! Hands behind your back! Hey, bring them here! Hey, how many people are in there? How many people are in there? What do you do for the Hey, we got flak jackets for these guys. I'm gonna set it up. What's up? No? You get shot in the arm? Yeah. Alright, are you hurt in any way? Mind if I take a look? One, two. Hey, what's your name? You're at 4003. Illegal! 12003. I'm good. He has an ID card and a state statute. Hey Joseph, would you be more comfortable if you were sitting down there? Yes, I would. Yeah? Alright, there. You won't scare that fucking off. Move. Dead check. Move. Hold left, flow right. Move. Clear.
Eagle, eagle, eagle! Eagles! Eagles. Fourth grenade. Sally, come. So I'd probably do is I'd probably take about 6 inches off. In fact, I'm gonna just cut it. Good to dig right here? Yep. My knife is not gonna cut through this. No. Alright, so I can see I got some bottles, right? Well, it looks to be bottles right here. Buried. Found the jug. So I got the jug right here. So in this case, I would put I got like 30 seconds. So I'd probably drop a charge, and on the way out, I'd detonate this thing. Yeah, you got that request. Looks like there could be even more. Fucking hell. Yeah, it's yeah. I'll go after. Idaho, you get behind them. Let's go, come on. Savage, dagger. Single file line again. So I'm gonna modify the serial. Is he walking wounded or what's He's walking wounded. walking wounded? Okay, we'll take him first. Hey, sir, scratch that. They have 2 aircraft.